สวัสดีครับผมเป็นซิโดนครับเย้ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการเล่นท่อนอินโทรนะครับเพลงหมอกนะครับของวง Color Peach เพลงนี้อยู่ในคีย์ G นะครับเดี๋ยวมาดูท่อนอินโทรกันเลยผมจะเล่นผสมกีตาร์ผสมไลท์คีย์บอร์ดไปด้วยนะครับอ่ะประมาณนี้ประมาณนี้นะครับโดยถอดท่อนอินโทรนะครับก็จะมีคอร์ด C major 7นะครับ B minor 7 A minor 7แล้วก็ G major 7จะเป็นคอร์ดพวกติด7หมดเลยคอร์ด C major 7นะครับก็คือนิ้วชี้นิ้วชี้นิ้วกลางไอ้นิ้วนางนะครับอยู่ที่สาย5ช่องที่3แล้วก็นิ้วกลางอยู่ที่สาย4ช่องที่2ที่เหลือก็เป็นสายเปล่านะครับเล่นแค่5สาย5 4 3 2 1นะครับแล้วก็ B minor 7ก็นิ้วชี้ทาบหมดเลยนะครับแล้วก็นิ้วกลางอยู่ที่สาย2ช่องที่3นิ้วนางอยู่ที่สาย4ช่องที่4อย่างนี้นะฮะต่อมาคอร์ด A minor 7ก็จะเป็นนิ้วกลางอยู่ที่สาย4ช่องที่2นิ้วชี้อยู่ที่สาย2ช่องที่1นะครับที่เหลือเป็นสายเปล่าเล่น5สายนะครับก็คือ5 4 3 2 1แล้วก็ G major 7ก็นิ้วนางนิ้วกลางอยู่ที่สาย6ช่องที่3นิ้วนางอยู่ที่สาย2ช่องที่3นิ้วชี้อยู่ที่สาย1ช่องที่2นะครับดีไปเลย6สายดูท่อนอินโทรก่อนครับตอนแรกลู่สายนะครับสไลด์สายสายที่4นะครับจาก3ไป5นะครับแล้วก็ดีสายเปล่าสาย2นะครับสายเปล่าแล้วก็ให้แม่ออนพูลออฟช่องที่1อย่างนี้นะครับดีแล้วตบลงไปให้มันเป็นเสียง3โน้ตนะครับตื้อดื้อดื้ออ่าคราวนี้นะครับเอาใหม่นี้สไลด์ไปก่อนแล้วก็ที่สายเปล่านะครับสายที่2แล้วก็มาสายที่3นะครับช่องที่2นะครับดีดแล้วพูลออฟก็คือเขี่ยออกเขี่ยออกเป็นสายเปล่านะครับอาจจะเป็นฮะแล้วก็เป็นสายเปล่าสายที่4แล้วก็พุนไฮมาออนตบลงไปนะครับแล้วก็สายเปล่าสายที่3น่าจะเป็นประกอบร่างกันก็จะเป็นอย่างนี้ครับช้าๆใหม่นะครับอันนี้คือเริ่มแรกสุดเลยแล้วก็ลงคอร์ด Cเมเจอร์เซเว่นนะครับก็ซีเมเจอร์เซเว่นแล้วก็จะมีโน้ตแทรกตรงนี้ตัวนี้เป็นสายเปล่าที่สายที่3นะครับแล้วก็ช่องที่2ช่องที่4แล้วก็กลับมา2ก็คือสายเปล่า2 4 2แล้วก็สายเปล่าแล้วก็2นะครับอย่างนี้นะครับแล้วก็ลง B minor 7แล้วก็จะเป็นโน้ตแทรกขึ้นมาเหมือนเดิมครับตรงนี้เป็นสายเปล่าสายที่3แล้วก็ช่องที่2แล้วก็ช่องที่4แล้วก็กลับมา2แล้วก็สาย2ช่องที่3แล้วก็สายที่3ช่องที่4อย่างนี้นะครับอันนี้คือรอบที่2แล้วก็ลงคอร์ด A minor ต้องต
้องคอร์ด A minor โน้ตที่แทรกก็จะเป็นเหมือนรอบแรกนะครับรอบแรกก็จะเป็นสายเปล่าก่อนสาย3แล้วก็เป็นช่องที่2 4 2สายเปล่าแล้วก็2จะเป็นนี้ครับแล้วก็ลง G major 7แล้วก็เล่นเหมือนอินโทรตอนแรกนะครับช้าๆนะครับนะครับเล่นอย่างนี้มาเล่นทางนี้ทั้งหมดเลย2ชุดนะครับเดี๋ยวผมเล่นช้าๆให้ดูใหม่นะครับไปกันเลยนะฮะแล้วก็ช่วงในระหว่างเปลี่ยนคอร์ดเนี่ยผมจะดีดแค่2ทีนะครับก็คือสวดเล่นมา C อันนี้ลงขึ้นแค่นี้เองนะครับลงขึ้นแล้วก็แทรกโน้ตไปเลยลงขึ้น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 โอเคประมาณนี้นะครับหวังว่าน่าจะเป็นแนวทางนะครับพบใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับเย้